วัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวกำแพงเพชรบ้านเราทางสวทกำแพงเพชรนะครับ FM 97.75 เมกะเฮิรตซ์ครับผมดิเรก ยโคชรัตน์ครับดำเนินรายการนี้อำนวยการผลิตโดยนายสมนึกสร้อยวิชาผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชรนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข้อมูลข่าวสารเหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณพี่น้องออกราชข่าวครับขอบคุณท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ช่วยอปมชนะครับหรือท่านสมาชิกอบตเทศบาลนะครับบางท่านที่ดูแลหอกระจายข่าวเปิดเสียงตามสายให้กับพี่น้องประชาชนได้รับฟังอยู่เนาะขอบคุณท่านนายกอบตนายกเทศมนตรีนะครับเจ้าหน้าที่ที่เปิดเสียงตามสายนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ติดตามรับฟังกันข้อมูลข่าวสารนะครับติดตามได้เป็นประจำนะครับทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดราชการนะครับมาดูเรื่องสถานการณ์น้ำบ้านเรากันหน่อยนะครับข้อมูลจากสำนักงานชลประทานที่4ครับขอบคุณทางสำนักงานชลประทานที่4นะครับมีข้อมูลมานะครับก็ขอบคุณน้องแบงค์ด้วยนะครับทีมงานทีม PR ของสำนักงานชลประทานที่4ครับฝากข้อมูลส่งข้อมูลมาให้นะครับสถานการณ์น้ำจังหวัดกำแพงเพชรครับบ้านเราก็ใช้น้ำจากแม่น้ำปิงเป็นสายหลักเนาะน้ำชลประทานเนี่ยนะครับน้ำฝนปริมาณน้ำฝนตอนนี้ไม่มีฝนตกนะครับแต่บ้านเราก็ใช้น้ำจากเขื่อนภูมิพลนะครับซึ่งน้ำกักเก็บตอนนี้นะครับ 5,766 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็น 42.83% ครับมีปริมาณน้อยนะครับแล้วก็ลดลงเยอะทีเดียวนะครับน้ำใช้นะครับน้ำสามารถใช้ได้เนี่ยนะอยู่ที่ 1,966 ล้านลูกบาศก์เมตรครับคิดเป็น ขอไป 20.35% นะครับน้ำไหลเข้านะครับก็คือน้ำที่เหนือเขื่อนเนี่ยนะครับไหลเข้า 2.63 ล้านลูกบาศก์เมตรครับโอ้น้อยมากนะครับแต่ระบายเนี่ยนะครับอยู่ที่7ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับเข้าเนี่ย2.63 นะครับแต่ไหลออกนะครับระบายเนี่ยอยู่ที่7ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็ห่างกัน4เกือบ5นะครับเกือบ5ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเนี่ยแสดงว่าตอนนี้เราต้องประหยัดกันแล้วนะครับปริมาณน้ำเหลือน้อยอยู่พอสมควรนะครับพื้นที่สถานการณ์พื้นที่บ้านเรานะครับทางโครงการส่งน้ำทอดทองแดงครับก็รับน้ำจากแม่น้ำปิงเนี่ย10 ล้านลูกบาศก์10 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับโดยผ่านน้ำบางส่วนไปให้คลองส่งน้ำบางบัวนะครับแล้วก็โครงการส่งน้ำวังยางครับวังยางหนองขวัญงดรับน้ำเข้าพื้นที่แล้วนะครับตอนนี้หยุดจ่ายน้ำแล้วนะเพราะว่าน้ำในแม่น้ำปิงน้อยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับส่วนโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับตอนนี้โครงการแก้มลิงฝายคลองกระแซงที่ตำบลโกสัมพีอำเภอโกสัมพีนครนะครับก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับก่อสร้างโครงการแหล่งเก็บน้ำที่เรียกว่าแก้มลิงเนี่ยนะครับลักษณะก็เป็นสระน้ำแก้มลิงนะครับไว้ใช้กักเก็บน้ำในช่วงฤดูแล้งครับได้ประมาณ 30,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับประโยชน์ที่จะใช้ก็คือส่งน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรราษฎรในพื้นที่ประมาณสัก300 ไร่ด้วยกันนะครับปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างและเสร็จนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับนี้เรียบร้อยแล้วเนาะกระบวนการต่างๆนะครับฝายที่มอฝ้ายนะครับที่ตำบลคลองแม่ลายครับที่คลองแม่ลายก็เป็นลักษณะของการก่อสร้างฝายคอนกรีตนะครับสูง 2.5 เมตรกว้าง 10 เมตรครับจะส่งน้ำเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรราษฎรในพื้นที่ประมาณสัก 2,500 ไร่นะครับก็ปัจจุบันได้ประมาณสัก30เกือบ 40% แล้วนะครับพี่น้องในพื้นที่ก็จะได้รับทราบไปด้วยนะครับนี่เป็นภารกิจของสำนักงานชลประทานที่4ครับฝากข่าวมาเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำครับเพราะฉะนั้นก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับข่าวกำแพงเพชรบ้านเราเวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมดิเรก ยโคชรัตน์ลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับไ
ก่อนนั้นพลาดมีแร่ป่าไม้ติดผลเกษตรก็ดีประชากรต่างเป็นปรีสุขสีรื่นรมกำแพงเพชรเป็นนามของความกล้าแกร่งชนเข้มแข็งทั้งมีพื้นที่อุดมมีอารามและเจดีย์ที่งามสมให้ได้มาต่างภาคเราชมนิยมทั่วกันมุ่งตระกูลราชาและราชินีราชเรานี้พักดีพระเป็นมิ่งขวัญเมืองกำแพงเพชรจึงร่มเย็นสุขสันต์ชาวกำแพงขอบทิศขยัน